ทุกคนวันนี้เราพามาแถวหมู่บ้านมาลีรมย์คลอง 6 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเป็นร้านขวัญใจคนทำงานย่านนี้อีกหนึ่งร้านลุงสำเริงเจ้าของร้านอดีตหนุ่มโรงงานไก่ที่ผ่านตัวมาขายชายสี่ตามคำแนะนำของหลานสาวที่ทำงานในบริษัทชายสี่นี่แหละฉะนั้นการันตีได้เลยว่ารสชาติอร่อยตามมาตรฐานต้นฉบับชัยสี่บะหมี่เกี๊ยวแน่นอนมีเมนูที่ขายดีที่สุดอย่างเล้งแซ่บที่อร่อยเด็ดเผ็ดจัดจ้านต้องมากันให้ไวนะไม่งั้นอดนะครับร้านนี้เขาเปิด8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเท่านั้นร้านนี้ดีจริงชายสี่ชวนแวะเลยครับ